แม่ไปยื่นเอกสารเรื่องพี่ไอหรอสยามหายให้ช่วยตามหาให้หน่อย แต่ก็พบแต่ความเฉยเมยอันนี้ใบหมายจับที่เพิ่งได้มาใบแจ้งความอันนี้หมายจับอันนี้คดีอะไร112ลังเจ้าสาวหมาป่าเขาชอบแสดงละครเนี่ยตั้งแต่เล็กมาแล้วนะถึงได้ว่าไปได้เนี่ยแสดงละครกิจกรรมของโรงเรียนน่ะนักเรียนจะต้องมีการแสดงนู่นแสดงนี่อันนี้น้องเขาก็แสดงตอนที่เขาเนี่ยจบปริญญาตรีเนี่ยแม่ก็ยังใส่เสื้อตัวที่เขากอดคอแม่อยู่เลยนะนี่คิดถึงเขามากๆคือปกติแล้วแม่ไม่ค่อยมาเปิดดูเพราะว่าเปิดดูแล้วคิดถึงสยามเป็นเด็กน่ารักพูดจาเพราะแล้วก็เป็นเด็กดีตอนที่เขาเรียนเขาจะพอพักเบรกเขาก็จะเข้าห้องสมุดไม่ได้เล่นกับเพื่อนไม่มีเพื่อนชอบอ่านหนังสือครูก็บอกว่านี่หนอนหนังสือชอบอ่านหนังสือมากเขาขอเงินไปซื้อเองนะอย่างเงี้ยศูนย์หนังสือสิริกิติ์ไปทีงก็หลายพันเลยนะซื้อหนังสือฟ้าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อมาอ่านภาษาอังกฤษก็ชอบแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันไม่คิดไงว่าบ้านปลายแล้วจะเจอปัญหาอย่างนี้ที่เขาไปเรียนที่รามเนี่ยนะก็ไปทำกิจกรรมตามเพื่อนความคิดของเขามันเหมือนจะไปแอบถามคนนู้นคนนี้ว่าการเมืองยังไงสนใจมากมายถึงกับต้องมุ่งมั่นขนาดนี้แม่ก็ไม่เข้าใจเขาเพราะว่าแม่เองก็อ่านหนังสือไม่ออกไงแล้วแต่หนูชอบอะไรก็ทำไปเถอะเขาจะบอกแม่ว่าเขาไปเล่นละครไปซ้อมเล่นละครที่ท่าประจันมั่งที่อะไรนะประชาธิปไตยเนี่ย16 ตุลาเงี้ยไปแต่ช่วงมีเล่นละครอยู่เรื่องหนึ่งแม่ก็ว่ามันเสี่ยงนะมันจะถึงชีวิตเลยนะลูกเพราะเห็นมันแล้วนะเขายิงตายอย่างหมูอย่างหมาก็เราก็แค่ไปเงียบๆไงแม่มาที่ท่าประจันเพื่อนก็ไปดูส่วนแม่กับพ่อก็คือช่วงนั้นแอร์รถมันจะเยอะก็จะช่วยกันทำลูกน้องไม่มีแม่ก็จะลงมือกับพ่อเองเลยอย่างเงี้ยเพื่อนก็โทรมาว่านี่รู้ไหมลูกอยู่บนเวทีอะเล่นละครเรื่องเจ้าสาวหมาป่านี่แหละเป็นเหตุให้เขาโดนจับเล่นละครเรื่องเจ้าสาวหมาป่าทำให้เขาต้องโดนจับโดนหมายจับ112แต่เนี้ยไอ้หมายจับคดีเนี้ยมันน่ากลัวสยามก็บอกว่าแม่ผมไม่ยอมโดนจับไม่ยอมติดคุกไม่เอาไม่มอบตัวไม่ปรับทัศนคติไม่เอาทั้งนั้นคือยังไงแกก็ไม่ยอมมอบตัวทำไมครับแม่ได้ถามไหมก็ถามแม่หมอหยองเขาตายอ่ะเขาเป็นคนดีๆแข็งแรงอ่ะเขาติดเชื้อในกระแสเลือดแม่เชื่อเหรอนี่แหละตรงนี้แหละทำให้เขาไม่ติดเขาไม่ยอมแม่ก็บอกได้ไปเถอะลูกเมื่อถ้าไปแล้วรอดอยู่ไม่รอดก็เราจะอยู่ทำไมอะวะว่ากฎหมายนี้มันน่ากลัวแม่ผมไปหลายเดือนนะแม่บอกโอ้โหถึงขนาดนั้นได้เหรอลูกถ้ามันหมายจับมันมีจริงๆอ่ะผมก็ต้องไปนานนะแม่ก็กลับมาเก็บเสื้อผ้าโอ้ไปหลายวันเลยลูกไปหลายวันถ้าจะนานด้วยแม่แล้วไปไงอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมารับแล้วจะให้แม่ไปส่งตรงไหนใส่ใต้ใหม่แล้วกันแม่ก็ไปส่งเขาที่ใส่ใต้ใหม่แล้วก็ลงจากรถก็จอดรถก็ลงก
ก็บอกแม่กอดหน่อยนะไม่เป็นไรลูกแล้วก็ไป3 เดือนได้มั้งโทรกลับมา แม่ผมอยู่ใต้เนี่ยก๊อฟก็อยู่ด้วยก๊อฟก็พูดแทรกมาว่าแม่ตอนนี้ไอซ์เดินไม่ได้นะโดนยุงกัดขาเดินไม่ได้เลยอ่ะแพ้มากต้องหาหมอแล้วก็รักษากัน หลังจากนั้นตำรวจก็เริ่มตามแล้วตั้งแต่3 เดือนแรกที่ไอซ์หายไปนะประมาณตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยตำรวจเริ่มถี่กับเฝ้าเราอะเฝ้าที่ร้านเฝ้าที่นี่เฝ้าทุกที่พ่อไปทำงานจับตาดูแม่ก็ยังบอกว่าโอ้ยสงสัยจะรอให้จับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยสยามโทรมาพอดีเลยโอ้ยอยู่ไหนใกล้จะถึงบ้านแล้วโอ้อย่าแวะบ้านนะลูกทำไมอะแม่ตำรวจอยู่เต็มเลยอ่ะไม่รู้ว่าตำรวจหรือทหารแต่เนี้ยมาไม่ดีแน่เลยหนูอย่าแวะบ้านนะเลยไปไหนก็เลยไปเถอะหนูจะออกนอกประเทศไปตรงไหนก็ไปก่อนอย่าแวะบ้านเป็นอันขาดถ้าแวะนี่โดนตะคุบแน่นอนเลยเขาก็เลยไปพอสักประมาณมกราต้น58สยามโทรมาแม่ผมรอดแล้วนะผมมาอยู่ต่างแดนแล้วนะนั่นแหละแม่ก็โล่งไปใครถามแม่ก็จะบอกว่าไปอยู่แคนาดาก็ปรากฏว่ามีข่าวด่วนนะครับซึ่งแจ้งเข้ามาและมีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าลุงสนามหลวงนะครับและพรรคพวกนะครับอีก2 รายนะครับคุณยังรัฐและก็ข้าวเหนียวมะม่วงได้ถูกจับได้ถูกส่งตัวกลับไปเมื่อวันที่8 เดือนพฤษภาคม 2562 นะครับเรามีความเป็นห่วงเป็นกังวลนะครับว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราดูร่องรอยของการปฏิบัติต่อนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผ่านมานั้นมันมีกรณีการอุ้มหายในต่างประเทศ5 คนไทยที่เสียชีวิตนะครับวันนั้นก็ประมาณบ่าย2 โมงนะเขาก็บอกแม่อันนี้กุ้ยนะเพื่อนไอซ์แม่รู้ไหมวันนี้เขาจะส่งสยามกับลุงสนามหลวงและอีกคนหนึ่งกลับมาแม่ไปที่กองปราบนะไปกับอิงไปแล้วทนายแอนก็พาเข้าไปในกองปราบเข้าไปแล้วก็เจอร้อยเวรที่เฝ้าอยู่นะมันก็5-6 โมงแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกป้าถ้ามีป้าก็เห็นเขาก็จะต้องนั่งอยู่ที่กรงนั่นเลยเพราะว่าโดนจับมาเนี่ยเพิ่งนี้ป้ามาใหม่นะไปที่กองปราบใหม่แม่ก็ไปที่กองปราบใหม่ไปถึงเขาก็ให้ขึ้นไปชั้น 6ไปยื่นหนังสือเฉยๆไม่มีคำตอบอะไรทั้งนั้นเอกสารที่แม่ไปยื่นหลายๆที่แล้วก็ตอบรับมาอันนี้ที่แม่ไปยื่นที่กระทรวงยุติธรรม3-4 เดือนแล้วก็ยังดำเนินการไม่ได้เลยแม่ก็ยังตามสยามอยู่ไม่เจอไม่มีข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นเห็นเอกสารพวกนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้างครับมันเป็นเอกสารจำนวนเยอะมากเลยท้อเพราะว่าแม่ส่งไป3 เดือนแล้วเขายังส่งข้อมูลไปหากระทรวงยุติธรรมไม่ถูกเลยเขายังไม่ได้ยื่นเรื่องเลยโอ้หรือเขาอ่านหนังสือไม่ได้อย่างแม่ทั้งกระทรวงรัฐหรือว่าหน่วยงานไทยมันมีความพยายามในการช่วยแม่ตามหาสยามมากแค่ไหนแม่ว่าเขาหลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงกับการช่วยแม่คือถ้าทำไปแล้วก็เข้าเนื้อรัดไงเนี่ยนี่ความคิดของแม่เข้าเนื้อรัดคือตอบเราไม่ได้ว่าคุณทำอะไรกับเราคุณมีความคิดเห็นยังไงกับลูกของเราไปเล่นละครแล้วคุณให้คดี112มาจับเขาแล้วก็เอาเขาอุ้มหายไปเนี่ยอุ้มฆ่าอุ้มห่อกระสอบลอยน้ำมาปกติแม่จะไม่เชื่อนะถ้าไม่เจอเขากับตัวเองเนี่ยเจอเขากับตัวเองถึงได้เชื่อว่าไอ้ที่อุ้มฆ่าอุ้มหายเนี่ยรัฐได้ทำจริงๆ
การกระทำของหนูมันไปขัดใจเขาอะมันไม่ได้ราบรื่นในสายตาของเขาแล้วก็คนรอบข้าง หรือคนใกล้เคียง ดูแล้วมันไม่เพราะสำหรับเขาเลยอะแต่เราก็เดือดร้อน แม่เคยห้ามหนูนะว่าอย่าไปเล่นนะละคร ถ้ามันท้าทายมากเกินไป จะทำให้เราเสียโอกาสทั้งชีวิตเลย ไอ้ก็บอกว่ามันถลำไปแล้วนะแม่ มันก็กู้กลับมายากแล้วล่ะ แม่ไม่โกรธหนูนะไม่โกรธทำใจลูกแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันต้องเสียความรู้สึกหลายๆอย่างแม่บอกสยามทุกครั้งแต่สยามไม่ฟังแม่ถึงฟังก็เล่นไปแล้วแม่มันไม่มีประโยชน์เจ็บปวดนอนร้องไห้ทุกวันแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนแม่ไปแจ้งอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเขาจะยอมเจ็บเหรอปล่อยให้แม่เจ็บไปข้างเดียวสยามบอกว่าแม่ผมขอโทษต้องทำให้แม่ต้องเสียน้ำตามันบาปแต่ไม่ใช่พอเสียน้ำตาเพราะแม่รักลูกแม่เป็นห่วงลูกเราต้องมาจากกันอย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไงมันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยสยามเป็นคนที่เข้มแข็งไม่เคยเสียน้ำตาแต่ก็เราก็ต้องกอดกัน4 คนร้องไห้ครั้งสุดนั้นมันก็ไม่มีอะไรอีกเลยแล้วก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันอีกเลยก็มีเสื้อผ้าสยามที่เขาชอบใส่มากๆเนี่ยใส่ทำงานกินตัวยังมีอยู่เลยเสื้อนี้ก็ใส่ไปเที่ยวแม่ซื้อให้ล่าสุดเลยนะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะของพี่แอนหมดเลยเหรอใช่เยอะมากแกก็เอาไปเยอะแล้วนะเต็มเป้แล้วนะจะกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆเยอะอันนี้แกชอบมากตัวนี้แกก็ใส่ซะจนขาดเองเลยชอบใส่เพราะว่ามันไม่ค่อยคับสยามก็จะนุ่งอยู่เรื่อยๆทำงานไอ้ชุดขาวนี่แม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาไปเล่นละครเรื่องอะไรมีมากมายไก่กองขนาดนี้เนี่ยยับยุยี่แม่ก็เก็บเขาไว้เดี๋ยวเผื่อเขากลับมาแล้วถามเขาเล่นเสร็จเขาเอาชุดมาไว้ที่แม่เหรอใช่ให้แม่ซักแล้วก็ไอ้ผ้าพันคอนี่แม่ก็จะเก็บไว้ให้เผื่อเขากลับมาเผื่อนะแต่เขาคงไม่กลับแล้วไม่คิดว่าตอนนี้สยามจะทำอะไรอยู่หรือคุณแม่ฝันว่าสยามจะเป็นแบบไหนสยามเหรอก็คงจะอ้วนแล้วก็ชอบคนชอบกินนะจะอ้วนหรือก็แต่ก็เคยพูดกับพ่อนะว่าถ้าผมกลับไปผมไม่ไปอยู่บ้านนะจะไปอยู่ประชาไทยเป็นนักข่าวเป็นนักเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกให้มันถึงแล้วก่อนนะ15 ปีมันยาวไกลเหลือเกินอย่าไปพูดถึงมันเลยโอ้ยังไม่ถึง15 ปีเลยกูก็ตามไปเก็บแล้วถ้าเป็นแบบนั้นได้จริงแม่จะก็ดีใจนะถ้าลูกยังอยู่ถ้าเขาได้ดูคลิปนี้ซ่อนตัวให้ดีนะมีโอกาสก็ติดต่อแม่ก็ได้นะถ้ายังอยู่หาทางใดก็ได้ที่เราจะต้องรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หายเงียบไปเลยอย่างนี้มันเจ็บปวดสำหรับแม่ลูกสยาม